สวัสดีครับคลิปนี้นำเสนอไอเดียการติดกล้องหน้ารถเป็นกล้อง 4G ขนาดเล็กนะครับเอาไว้ดูเวลาที่เราไม่อยู่ที่รถผมมีตัวนี้เป็นตัวที่2นะครับกะจะเอามาติดหน้ารถซึ่งผมก็ออกแบบนะตัวนี้ออกแบบเองนะครับโดยคิดว่าผมจะเกาะด้านบนกับกระจกหน้ารถนะครับตรงกลางนะแล้วก็ส่องลงมาด้านล่างแล้วผมมีอะคริลิกตรงนี้เป็นสีดำทึบกันแดดนะครับคุณจะใส่เล็กขนาดนี้หรือว่าใหญ่กว่านี้ก็ได้แล้วกล้องตัวเนี้ยจะอยู่ที่บริเวณกระจกหน้ารถนะครับแล้วมันจะถูกแดดส่องบางทีถ้าแดดแรงๆนะผมก็เลยบังแดดให้มันสักหน่อยนะครับจริงๆก็ลองสังเกตดูแล้วก็ลองประเมินดูด้วยว่ามันร้อนหรือเปล่านะครับกล้องตัวนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้เป็นกล้องหน้ารถนะฉะนั้นเราต้องปกป้องเขาซะหน่อยนะครับหรือหากันแดดมาไว้ก็ได้และอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณจอดในร่มก็จะดีมากนะครับผมใช้กล้อง V-Star Cam ตัวนี้เป็น CB75 เป็นกล้อง 4G นะครับเราต้องใส่ซิมแล้วก็เชื่อมต่อ 4G ตลอดเวลานะครับซิมก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะแล้วเราจะสามารถเรียกดูวิดีโอหน้ากล้องได้ตลอดเวลาบันทึกขึ้นคลาวด์ก็ได้หรือคุณสามารถที่จะเรียกดูวิดีโอที่อยู่ใน Memory Card ได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะครับเปิดดูสดก็ได้นะผมคว่ำลงแบบนี้ปกติแล้วกล้องตัวเนี้ยเขาจะวางอยู่ท่านี้นะครับจะมีขามีฐานมาให้ด้วยนะแต่ว่าผมออกแบบใหม่ผมซื้อตัวเกี่ยวกระจกแบบนี้นะครับตัวขากระจกหน้ารถนะกระจกมองหลังนะผมซื้อเซตนี้มานะครับเซตนี้เขาขายกันที่ประมาณ50 บาทแล้วก็ซื้อแผ่นอะคริลิกกลมมาแล้วก็มาเจาะแบบนี้ทำเป็นบังแดดแบบนี้ผมเคยรีวิวกล้องแบบนี้ไปแล้ว1ตัวนะครับเดี๋ยวจะอธิบายสั้นๆนะครับตัวนี้เป็นกล้องที่สามารถที่จะบันทึกได้โดยที่ไม่เปิด 4G ก็ได้นะครับ DV คือไม่ใช่ 4G ส่วน 4G ผมเปิดอยู่ตอนนี้นะครับมีปุ่มรีเซ็ตแล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะเขามีแบตในตัวนะครับรุ่นนี้ส่วน Memory Card ติดในลักษณะคว่ำลงนะครับเอาทองแดงลงด้านล่างใส่เข้าไปเลยแล้วก็เอาทองแดงลงนะครับส่วนซิมก็ใส่เข้าไปเป็นซิมนาโนเอาทองแดงลงนะครับซิมแล้วก็ Memory Card ทองแดงจะไปอยู่ด้านล่างนะครับท่านี้ถ้าคุณตั้งแบบนี้นะแต่ของผมเนี่ยคิดไว้แล้วว่าจะคว่ำลงนะครับเพื่อที่จะให้เขาอยู่ท่านี้แล้วเกาะกระจกหลังจากคว่ำลงแล้วต้องไปปรับมุมกล้องให้มันหันหัวกลับอยู่ในแอปนะครับหลังจากนั้นผมก็จะเปิดดูผ่านแอป iPhone เสร็จแล้วครับนี่คือการใช้งานแล้วผมก็จะมีสายไฟยาวๆนะที่ซื้อมาใช้งานร่วมกันเป็นสาย 3.5 เมตรที่จะเดินขอบกระจกนะครับเดินขอบกระจกด้วยสายแบบนี้ยาวๆเนี่ยครับแล้วก็กล้องต้องเสียบไมโคร USB ก็เป็นแบบนี้เนี่ยครับสายยาวๆพร้อมนะครับหลังจากนั้นผมก็จะเอากล้องตัวนี้ไปติดกระจกมองหลังบริเวณด้านหน้าแล้วส่องจะส่องด้านหน้าก็ได้หรือว่าส่องมาหาผู้โดยสารก็ได้นะครับนี่คือหลักการเพราะว่ากล้องตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อเกี่ยวนะครับเกี่ยวกับตัวกล้องแล้วก็เป็นขันน็อตขึ้นมาตรงนี้จะเป็นน็อต4 มิลนะครับตัวนี้นะขาใหญ่นะครับขาเล็กใช้ไม่ได้มาดูในกล่องกันว่ามีอะไรบ้างในกล่องนะครับถ้าคุณซื้อกล้องรุ่นนี้มาคุณจะได้เอกสารที่เป็นไดอะแกรมคู่มือรายละเอียดของกล้องว่าปุ่มอะไรอยู่ตรงไหนตามนี้นะครับมีคู่มือมาให้เขาบอกว่าใช้แอป OCam นะแต่ผมไม่ใช้ผมจะใช้แอป V-Star Cam นะครับ V-Star Cam นะแล้วก็เปิดดูปกติด้วย iPhone นะครับผมยังชอบแอป iPhone อยู่เพราะว่าเขาทำงานได้ค่อนข้างเร็วนะครับคู่มือสวยมาเป็นคู่มือสีด้วยหลายภาษาส่วนภาษาอังกฤษก็อยู่แค่นี้แหละครับง่ายๆนะครับการเชื่อมต่อก็เปิดแอปนะครับจะเป็นแอป iPhone ก็ได้แอป V-Star Cam ก็ได้หลังจากนั้นก่อนอื่นนะคุณจะต้องใส่ซิมใส่ Memory Card ให้เรียบร้อยก่อนนะครับโดยเฉพาะซิมนะใส่ซิมให้เขาออนไลน์พอใส่ซิมไปแล้วเปิดกล้องเนี่ยเขาจะออนไลน์ขึ้นมาคุณก็แค่เอามือถือเปิดแอป iPhone หรือแอป V-Star Cam มาสแกน QR Code ที่ผมปิดไว้เนี่ยนะครับสแกนเสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นมาทันทีเพราะว่ากล้องออนไลน์อยู่แล้วผ่าน 4G นะครับง่ายๆเลยการติดตั้งกล้องรุ่นนี้ง่ายมากนะครับอย่าลืมว่ากล้องนี้ไม่มี Wi-Fi นะจำเป็นจะต้องใส่ซิมอย่างเดียวออกอินเทอร์เน็ตผ่าน 4G อย่างเดียวเท่านั้นนะครับหลังจากออนไลน์แล้วคุณก็จะเห็นกล้องที่อยู่ในแอปนะครับแล้วถัดมาในกล่องก็จะมีสายมาให้ด้วยเป็นสายชาร์จสั้นนะครับเข้าใจว่าตัวนี้คือประมาณ50 เซนเป็น USB-A to micro USB สีขาวนะครับแล้วก็มีพวกขากรณีที่จะติดกระจกหรือติดที่อื่นนะครับขาตัวนี้เป็นขาที่มาพร้อมกล้องนะแล้วก็มีจุดหมุนที่เป็นหัวน็อตถัดมาก็จะมีลูกบอลขาลูกบอลไว้เกี่ยวตรงนี้เ
เป็นส่วนประกอบของเขาเนี่ยแหละผมก็ไม่ใช้ผมตั้งใจจะเอามาใส่หน้ารถผมก็ถอดออกหมดเลยแล้วก็ไม่ใช้พุกใช้น็อตด้วยนะครับก็ข้ามไม่ได้ใช้อะไรมากมายใช้แค่ตัวกล้องส่วนตัวขาเนี่ยผมออกแบบใหม่ตามนี้เนี่ยครับสังเกตดูคุณก็จะเห็นขั้วต่อข้อต่อแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวกล้องก็จะยึดแน่นทีเดียวแบบนี้เลยส่วนในแอป iPhone นะครับผมเชื่อมต่อแล้วผมขออนุญาตข้ามในส่วนนี้นะมันง่ายมากๆคุณกดเครื่องหมายบวกแล้วก็สแกนเลยสแกน QR code เขาจะเข้ามาทันทีรอแป๊บนึงนะครับตอนนี้ผมติดไปแล้วตัวนี้ตัวเก่านะใช้งานอยู่ผมติดในรถนะครับตัวนี้จะสังเกตเห็นว่าในรถเนี่ยก็บันทึกอยู่ตลอดเวลาสังเกตดูเวลานะครับมันจะวิ่งไปเรื่อยๆตอนนี้เป็นวิดีโอสดนะพร้อมกับบันทึกนะครับแล้วก็ผมมีกล้องตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังชาร์จแบตอยู่ได้ 41% แล้วนะครับผมหันหน้ากล้องไปทางนู้นคุณก็จะเห็นลักษณะแบบนี้นะครับตอนนี้คือเป็นวิดีโอสดนะกล้องค่อนข้างชัด3 เมกเลยนะครับเวลาก็วิ่งไปเรื่อยๆถ้าเห็นการเคลื่อนไหวแบบนี้เขาก็จะแจ้งเตือนนะครับสักพักหนึ่งก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกว่าตรวจจับนะครับตามนี้ถ้าคุณติดไว้ในรถมีคนเดินผ่านมาข้างๆถ้าจับได้เขาก็จะแจ้งเตือนนะครับหรือถ้าหันหน้าออกมีคนเดินผ่านหน้ารถก็จะบันทึกตลอดเวลาพร้อมแจ้งเตือนด้วยนะการแจ้งเตือนเปิดก็ได้ปิดก็ได้นะครับผมตั้งใจจะเอากล้องตัวนี้ซึ่งเป็นกล้องวงจรปิดทั่วไปขนาดเล็กมาไว้ในรถซึ่งก็จะมีเสียบ power bank ด้วยแต่ก็ระวังอยู่เหมือนกันว่า power bank เนี่ยมันจะร้อนเกินไปไหมผมจะเอา power bank วางไว้ตรงใต้เบาะที่นั่งข้างคนขับนะครับตัวหนึ่งก็วางไว้ด้านหลังพยายามไม่จอดรถตากแดดนะไปห้างหรือว่าไปที่อื่นไหนๆก็จะพยายามไม่จอดตากแดดนะครับถ้าจำเป็นต้องจอดตากแดดจริงๆผมก็จะเอาที่กันแดดที่เป็นฟอยล์อลูมิเนียมไปวางหน้ารถด้วยก็จะช่วยได้เล็กน้อยนะครับอย่าให้แดดส่องกล้องก็พอถือว่าไม่ร้อนแล้วนะครับปกติถ้าไม่ร้อนมากเกินไปแบตมันไม่อันตรายหรอกนะครับโดยส่วนตัวคิดว่าประมาณนั้นนะแต่ก็คุณก็ประเมินตัวเองคุณจะใช้แบตเตอรี่รถยนต์เสียบไว้ตลอดเวลาหรือคุณจะใช้ power bank นะครับควรจะต้องเป็น power bank ยี่ห้อดีอย่างดีหน่อยนะก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับคนที่อยากได้กล้องไว้ติดในรถไว้ดูตลอดเวลาหรือจะเอาไปติดที่อื่นก็ได้ติดที่ไหนก็ได้กล้องรุ่นนี้ดีมากๆถ้าคุณไปเที่ยวโรงแรมเนี่ยคุณสามารถเอากล้อง 4G ไปวางตั้งได้เลยเพราะว่าเขาออกเน็ตตลอดเวลาอยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องง้อไฟจากอาคารหรือไฟจากโรงแรมก็ได้เพราะว่าเวลาเราเอาการ์ดออกเนี่ยเราจะไปไหนมาไหนไฟมันจะดับในห้องจะไม่มีไฟอยู่แล้วนะครับฉะนั้นคุณต้องเสียบ power bank ให้กล้องตัวนี้เอาไว้พร้อมกับเปิดอินเทอร์เน็ต 4G ใส่ซิมอยู่แล้วเราก็จะเห็นสัมภาระในห้องของในห้องผ่านกล้องตัวนี้ตลอดเวลาจับความเคลื่อนไหวด้วยนะครับเป็นไอเดียสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวมีกล้องแบบนี้ก็สบายใจดีเพิ่มความปลอดภัยด้วยนะถ้าเกิดแม่บ้านผ่านไปผ่านมาก็มีการเตือนแน่นอนนะครับมีใครเข้าใครออกเตือนแน่นอนผมก็ใช้อยู่นะครับก็เอามายืนยันประมาณนี้ท่านใดมีคำถามหรืออยากได้ข้อมูลอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยหรือถ้าต้องการสั่งซื้อของตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นขาอะคริลิกนะครับหรืออื่นๆก็สามารถกดได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้คลิปนี้เอาไอเดียของการประยุกต์กล้อง CB75 มีแบตในตัวใส่ซิมได้มาใส่ในรถนะครับตอนนี้กล้องก็รู้สึกว่ามีอุ่นๆนะเพราะว่าเขาบันทึกเขาทำงานอยู่นะครับก็ระวังเรื่องความร้อนหน่อยก็โอเคแล้วผมติดกล้องไว้แบบนี้นะครับเกาะกับกระจกมองหลังนะเขาจะยื่นลงมาด้านล่างเราสามารถปรับมุมมองสามารถที่จะปรับมุมกล้องหันไปหันมาได้แล้วแต่ชอบหรือจะหันไปด้านหน้าก็ได้นะครับแค่คลายน็อตแล้วก็หมุนมุมกล้องเท่านั้นเองหลังจากนั้นก็หมุนรัดกล้องให้แน่นแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการปรับมุมกล้องง่ายๆแล้วครับกล้องตัวนี้ใช้ดีเลยหลังจากติดตั้งแล้วก็ลองสังเกตการดูผลผ่านแอปครับผมใช้แอป iPhone อยู่นะถ้าเกิดว่าใช้ VistaCam ก็ได้ Ocam ก็ได้นะครับแต่ผมมีความชอบในแอป iPhone เนื่องจากว่าเขาทำงานได้เร็วแล้วก็โหลดเร็วนะครับตอนนี้กล้องตัวนี้จะเป็นกล้องที่ติดอยู่ด้านหลังนะครับแล้วกล้องที่ติดอยู่ด้านหน้าจะเป็นอีกมุมหนึ่งมองจากด้านหน้าไปจะเห็นเบาะรถแล้วก็เห็นคนขับนะครับประมาณนี้ตอนนี้ออฟไลน์จริงๆเป็นแค่ในแอปนะครับเราสามารถกดดูได้เลยนะพอกดเนี่ยเขาจะผ่านออนไลน์ไปเรียกกล้องให้เปิดนะครับเราก็จะเห็นกล้องที่เป็นลักษณะนี้ผมไม่ได้เปิดอินฟราเรดนะครับ
ปล่อยให้เป็นแสงปกติเพราะว่าบริเวณที่จอดรถจะมีความสว่างอยู่เล็กน้อยก็จะเห็นภาพแบบนี้นะครับค่อนข้างถือว่าชัดเลยเนี่ยครับในรถนะครับเวลาวิ่งนะดูที่เวลาตอนนี้เป็นภาพสดนะครับคุณจะติดหันหน้าเข้าก็ได้หรือหันหน้าออกไปด้านนอกก็ได้นะครับหันกล้องไปหน้ารถก็จะเห็นคนเดินผ่านมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าหันเข้าหารถแบบนี้ก็จะเห็นว่าภายในรถมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเผื่อมีขโมยอะไรพวกนี้ก็ได้นะแล้วแต่คุณเลยนะครับเพราะว่าเราติดกล้องไปที่ตำแหน่งหน้ารถแล้วจะหมุนซ้ายหมุนขวาอันนี้แล้วแต่คุณเลยหมุนง่ายมากนะครับคลายน็อตที่ยึดตัวขาล็อกแค่นั้นเองนะครับตัวขาเชื่อมเนี่ยเราสามารถคลายล็อกแล้วก็หมุนได้รอบด้านเลย360องศาเลยตามสบายนะครับคุณก็ติด2ตัวหันหน้าเข้าหากันแบบนี้ก็เซฟดีหรือจะหันหน้าตัวหนึ่งออกไปหน้ารถก็ได้นะครับบันทึกได้ตลอดเวลาแต่ก็ระวังความร้อนนิดนึงลองสังเกตการนิดนึงถ้าเกิดว่าวันไหนแดดร้อนๆเนี่ยลองไปส่องนิดนึงช่วงแรกนะครับว่ากล้องร้อนหรือเปล่าส่วนที่เราต้องการให้บังแดดทำงานได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็กล้องทำงานปกติครับเนื่องจากว่าเป็นกล้อง 4G เขาก็จะสามารถที่จะเรียกผ่านออนไลน์ได้เลยตลอดเวลาอยากรู้ว่าปิดกระจกหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับคุณก็จะเห็นตรงนี้สัญลักษณ์ของกระจกนะครับกระจกหน้าปิดแล้วนะครับดูลายที่อยู่บนกระจกหรือข้อความที่อยู่บนกระจกครับตัวนี้ก็สามารถที่จะดูได้รอบด้านนะครับส่วนอื่นๆท่านใดที่ต้องการประยุกต์ใช้ก็สามารถที่จะเสริม power bank ได้อย่างผมเนี่ยผมเอา power bank Sunesi มาใส่นะครับตอนนี้สังเกตดูแบตเตอรี่ 100% อยู่นะครับก็แสดงว่า power bank ที่ผมเสียบเอาไว้ใต้เบาะสามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ให้กล้องได้ตอนนี้ 100% นะครับซึ่งจะทำให้ power bank ลดลงพอเราสตาร์ทรถยนต์ก็จะชาร์จไฟให้กับ power bank กลับขึ้นมา 100% เหมือนเดิมนะครับก็เป็นคอนเซ็ปต์แบบนี้นะเรามี power bank เป็นตัวจ่ายพลังงานอยู่แล้วสบายๆนะครับก็เอาไอเดียมาฝากท่านใดที่มีคำถามหรือต้องการคำแนะนำตรงไหนอยากได้ข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ